ดี๋ยวเราจะไปดูที่เทกับเสียเกมเนาะโอ้กำลังทำขอบสระไปสิกับสิเกมครับงานตีไหนนี่ฮะอยู่รถสิเกมนะสิเกมนะสิเกมเด็กกาคันล้อนะนี่ดูกระจกนะแต่ดึงครั้งดินแข็งมากเลยครับนี่ดูครับนี่อันนี้เดือนกรกฎาคมนะครับ ดินนะสุดๆครับไม่รู้ปีนี้จะได้เกี่ยวหรือเปล่าครับดูสถานการณ์แล้วบอกไม่ถูกครับแถวเขตนี้เขตอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับดูนาข้าวครับนี่เดือนกรกฎาคมนะครับธรรมดาคือตั้งแต่เมษาก็ยากเลยครับเมษานี่คือลงนาไม่ได้แล้วลงทุ่งนานี่ยากแล้วลำบากแล้วอันนี้กรกฎาแล้วเฉยๆเลย
นนดินครับตรงนี้ ก็ยังแข็งอยู่ครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ดึงโอ้เท่าแกนะครับเท่าแกแม็กเอาบานจ่าเอ้ยตกเกเอาบานจ่าเอ้ยตะแกเมื่อกี้ครับตะแกแม็กครับเสียแม็กเนี่ยโอ้เจี๊ยแล้วนี่โอ้มันตุ้ยแต่เล็กไปหน่อยนะข้าวครับเสียทีมาเร็วมารอบนี้ฮะคันหน้าดีการนะการตัดถ่ายอุ้ยใส่ดิสนอมเลยโอเคมีนมาคันนะเจ็ดตีครับสำรวจดูแล้วครับไม่มีผู้สาวครับลือแต่มัดลือเยอะยิงแต่เราเรือทั้งมวลฟังโยกลือแต่ว่าถ้าเรียนตลอดเลยเรียนแบบมาปักลือเยอะนะเราบอกเตือนมันจะเปลี่ยนนึงเลยบูทนะยังไม่เป็นบูทเราบอกแนบปีหนึ่งเนี่ยจะมีก็เสมอจะถึงถนนดำนะครับสายว่างสายพานไม่ใจนาติดใจไรนาติดแต่ดับเพื่อนเลยอันนี้ฮะเท่าแก่ไปแล้วครับแกนำทางเลยนะเท่าแก่เสียแม็กจะนับเลยรูเรียดเลยกัดเตอร์ข้าวตัดหมดเลยครับตัดหมดเลยตัดไปเรือคนข้าวตัดข้าวที
โรงเรียนครับโรงเรียนบ้านน้องตระเสข้าวปีกนี่นะเต้ไอ้เนาะไม่ใช่แต่สระนี่แต่สงสารนี่ว่าอะไรโอ้โหครับมาในป่าลึกเลยข้างโรงเรียนครับนี่ครับที่เทดินนะครับเจอไหนเจอเล็กนู่นตรงนี้เต็มแล้วครับนี่ที่สระครับก็มาถึงที่เทดินนะเนี่ยมีบ้านหลังนี้ครับบ้านนี้สุดๆเลยครับบ้าน2 เสาดูไฟท้ายเสียเกมครับลืมดูครับนี่ฮะเอาฝานี่มาครอบไว้เนี่ยที่นะนี่ครับดูบ้านครับ2 เสาจริงดูบันไดเล็กมากเนี่ยโอเคครับเรียบร้อยครับจ็อกกี้มาแล้วครับ